ก็ผมตอนนี้จะอยู่ในที่ย่านตลาดเก่าสุดประเทศเนปาลครับผมตอนนี้เกิดปัญหาครับผมเราลืมปั๊มพาสปอร์ตครับครับผมเป็นวันที่ 5ของการเดินทางที่ประเทศเนปาลนะผมเราเดินทางออกจากเมืองโปคาระเราขึ้นรถบัสกันที่ท่ารถบัสบ้านคังนะผมอ่านชื่อผิดนะเรากำลังเดินทางไปบ้านเล็กๆบ้านหนึ่งเพื่อจะเดินทางขึ้นไปเทคครับผมก็เป็นการเทคครั้งแรกที่ประเทศเนปาลเหมือนกันนะผมโคตรตื่นเต้นเลยก็คลิปนี้เราไปแบบไม่มีไกด์ครับผมเดินทางกันแบบกันเองก็ประหยัดงบแล้วก็ต้องเดินทางแบบไม่กี่บาทครับผมไงก็ติดตามรายการเราไปด้วยครับกับรายการไม่กี่บาทที่นี่ที่ประเทศเนปาลนะผมเป็นการเดินทางครั้งนี้วันที่ 5แล้วอยากจะบอกว่าโคตรตื่นเต้นแล้วครับผมวันนี้ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะกับการเทค5 วันเนี่ยโอเคน่าจะอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงน่าจะถึงครับผมโอเคเดินทางกันต่อครับผมวันนี้เป็นวันที่ 5ของการเดินทางที่ประเทศเนปาลครับเราออกเดินทางจากเมืองโพคาระเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางของนักเดินเขาหลายๆคนเราเลือกที่จะเดินทางด้วยตัวเองแบบไม่มีไกด์บอกเลยครับว่าเดินทางกันยาวๆ4 วัน 3 คืนย้ำว่าเดินกันจริงๆครับเราเองก็ไม่ได้เก่งเดินเขาเดินป่าสักเท่าไหร่ครับไม่ได้เตรียมตัวหรือออกกำลังกายกันมาเลยขอซ้อมการเทคกิ้งพิชิตใจตัวเองด้วยการเลือกเส้นทางที่ไม่ยากไม่ง่ายอย่างเส้นทางพูนฮิลเพื่อไปเห็นวิวหลังคาโลกสักครั้งในชีวิตครับกับที่นี่อันนาปูรณาเส้นทางสู่หลังคาโลกครับผม3 ชั่วโมงจากโพคาระเรามาถึงกันที่นายาโปแล้วผมที่นี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของนักเดินทางหลายๆคนนะผมก็เราเดินทางด้วยรถบัสคันนี้มาครับผม3 ชั่วโมงทางสุดยอดเลยโอเคครับผมก็คงจะได้เวลาลุยกันเต็มที่แล้วผมต่อจากนี้3-4-5 วันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทางที่เราไปกันวันเนี้ยมันเป็นยังไงโอเคครับผมเริ่มต้นเดินทางกันดีกว่าพร้อมแล้วกลับคงไม่ทันแล้วใช่ไหมไปลุย3 ชั่วโมงจากโพคาระเราก็เดินทางมาถึงที่นายาปูหมู่บ้านเล็กๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราและใครหลายๆคนที่ต้องการจะเทคไปยังเส้นทางอันนาปูรณาก็ต้องผ่านที่หมู่บ้านนายาปูแห่งนี้แหละครับไปกันจริงเหรอวะก็ต้องเดินแล้วครับผมไปให้ถึงมาแล้วกลับไปคงไม่ทันแล้วล่ะครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงกันที่จุดแรกเป็นจุดเช็คพอยต์ก็คือวัฒนติครับผมก็จุดเช็คพอยต์จากที่เดินมาจากนายาปูก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับผมโอเคจุดแรกผ่านแล้วผมลุยกันต่อ 3
ผมเราเดินทางถึงหมู่บ้านแรกแล้วจุดแค่นี้พอดีไหม โอเคครับผมไปผมเราเดินทางมาได้สักประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับผมเราอยู่กันที่กลางหมู่บ้านหนึ่งครับผมก็ขอเช็คแผนที่กันสักหน่อยกันเราเดินจากนายาปูเดินขึ้นมาบิทานี่เลยขึ้นมาถึงสุดาเมครับผมอีกแป๊บหนึ่งเราจะมาถึงหมู่บ้านที่ชื่อว่าฮาลีหรืออะไรสักอย่างครับผมโอเคเดินทางกันต่อดีกว่าก็ถือว่าเส้นทางยังถือว่าซอฟๆอยู่ครับผมยังไม่ถือว่าเหนื่อยมากแต่ก็มีอาการหอบนิดหน่อยครับผมก็เราไม่ค่อยได้เดินป่าแล้วนะนั่งกินอยู่ที่บาร์ก็ดีอยู่แล้วมันลำบากทำไมเนี่ยครับผม3 ชั่วโมงจากนาปูยาเราเดินมาถึงกันที่สุดามีก็ใช้เวลา3 ชั่วโมงครับในการเดินมาก็ถือว่าเป็นครึ่งทางของการเดินทางของเทควันนี้แล้วผมแล้วเราก็มาแวะร้านข้างทางเติมพลังกันหน่อยครับก็มาม่าแน่นอนครับสปอนเซอร์ไม่เข้าก็ว่าไงละกินทุกวันมาม่าเอาจริงๆนะรถบัสก็มีทำไมไม่นั่งมาวะเดินมาทำไมวะเนี่ยผม4 ชั่วโมงจากนายาปูเราเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านเฮลิแล้วผมความสูงประมาณ 1,430 เมตรนะผมยังต้องเดินทางอีกประมาณสัก2-3 ชั่วโมงได้ครับผมก็วิวหมู่บ้านนี้ค่อนข้างสวยครับผมใช้ได้เลยสวยดีโอเคผมเดินทางกันต่อเดี๋ยวไปผมตรงนี้เราเดินทางมาถึงกันที่ทัศน์คุณกาว่าความสูงประมาณ 1,540 เมตรไต่ปลายทางของเราคือที่นี่ครับอุดิก ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะอุดิกก็เดินทางไปอีกประมาณ2 ชั่วโมงครับไม่ได้บอกเป็นจำนวนกิโลนะบอกไปจำนวนเป็นประมาณนาทีด้วยคือเดินไปอีก2 ชั่วโมงพร้อมเดินกันต่อไหมเขาบอกว่าหลังจากเนี้ยจะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับยาวๆ2 ชั่วโมงเลยโอเคเดินทางกันต่อ2 ชั่วโมงคงไม่นานเกินไปเดินทางกันต่อครับเราก็เดินมาถึงช่วงสุดท้ายของการเทคของวันแรกแล้วครับบอกเลยครับว่าเหนื่อยไม่มากเท่าไหร่แต่ช่วงสุดท้ายนี่สิโหดพอสมควรเลยครับเพราะเราต้องขึ้นบันไดมากกว่า 3,000 ขั้นกว่าจะถึงจุดพักของเราในวันนี้ครับก็คือหมู่บ้านออลลิถ้าเราอ่านผิดไปหรือสะกดผิดไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบอกเลยว่าชื่ออ่านยากมากครับผมแต่บอกเลยครับว่ากว่าจะถึงหมู่บ้านนี้มีขาสั่นปวดเข่ากันแน่นอนครับครับผมก็เดินทางมาได้ประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งแล้วผมก็มาถึงทางสุดท้ายก่อนจะไปถึงหมู่บ้านที่เราจะพักกันคืนนี้ครับผมแม่งโคตรชันเลยก็เขาบอกว่าบันไดตรงเนี้ย 3,000 กว่าขั้นครับ 3,000 เท่าไหร่ก็
อยากรู้ก็มานับเองนะตอนนี้ไม่มีจิตใจจะนับแล้วอยากเดินให้ถึงไวๆครับอยากจะพักขาครับผมตีนจ้าตีนเพื่อนรักจะเพิ่งปวดโคตรสูงเลยบอกเลยนะครับเขาบอกว่าอีกประมาณ30 นาทีน่าจะถึงปลายทางของเราวันนี้ครับผมก็คงจะไม่เดินต่อแล้วเดินต่อก็คงจะเป็นยอดคนแล้วผมโอเคเดินกันให้ถึงนี่ว่าเดี๋ยวค่อยว่านะผมไปลุยเปลี่ยนเป็นเบียร์เย็นๆได้ไหมครับผมครับผมเราเดินทางมาถึงกันที่อุทาติอุลาลิอะไรสักอย่างช่างแม่งอยากจะบอกว่ามา7 ชั่วโมงเต็มๆครับผมจากนายาปูครับผมขอจบการรีวิววันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเข้าห้องพักแล้วพรุ่งนี้มาดูบรรยากาศกันละกันวันนี้คงถ่ายไม่ไหวแล้วครับผมและนี่คือโรงแรมของเราครับชื่อโรงแรมว่า Super View Hotel Guest House แบบชื่อ Super View มันเยอะมากครับตรงนี้แบบ Super View ทุกอันเลยก็ไม่แน่ใจว่าโรงแรมนี้ชื่ออะไรแต่แบบอยู่ข้างหน้าผมเดินขึ้นมาก็เจอเลยก็เดี๋ยวขึ้นชื่อแล้วกันนะว่าชื่อ Super View อะไรครับผมก็ราคาคืนละ600 รูปีครับผมก็ราคาประมาณ200-300 กว่าครับก็ถือว่าโอเคนะเดินมาไกลมากเลย7 ชั่วโมงแต่ดันมีโรงแรมหรูๆครับผมโอเคครับคืนนี้ขอพักผ่อนก่อนเดี๋ยวลองไปดูข้างล่างดีกว่าว่ามีอาหารกินแล้วราคาเท่าไหร่ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างล่างโรงแรม Super View Guest House ครับผมข้างล่างที่นี่ก็มีอาหารบริการนะผมก็ราคาบวกเพิ่มประมาณ 4-5 เท่าครับผมอย่างโมโม่นี่ก็ราคาอยู่ประมาณ500-600ครับที่เมืองก็แค่ประมาณ100 กว่าครับผมก็โอเคครับราคาถือว่ารับได้อยู่กับการเดินมา7 ชั่วโมงอยู่บนยอดเขาแบบนี้ขอกินอะไรให้เป็นรางวัลหน่อยนะกันกับโมโม่ยังเป็นเดอะเบสในเนปาลอยู่ครับผมครับผมนี่คือบรรยากาศยามเช้าของที่โรงแรมครับผมก็เราอยู่กันที่หมู่บ้านอุทอริครับผมก็เรามาดูบรรยากาศยามเช้าที่มีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านครับผมโคตรดีเลยอากาศตอนนี้ก็น่าจะประมาณ3 องศาได้ครับผมก็ถือว่าไม่หนาวมากพอทนได้ครับผมวันนี้เราคงต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านนี้ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งน่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้ครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคงจะไม่เดินยากเท่าไหร่ละมั้งนะโอเคผมจะถ่ายบรรยากาศยามเช้าของที่หมู่บ้านอุทาริให้ดูครับผมประมาณนี้เลยครับผมวันนี้เป็นวันที่2ของการเดินนะผมเดินต้องเน้นคำว่าเดินเลยวันนี้เราจะเดินทางไปที่โกลพานิก็น่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับผมก็หวังว่าจะเป็นแค่นั้นนะผมวันนี้เราคงต้องรีบเดินทางก่อนที่จะพระอาทิตย์ตกครับผมเพราะมันมืดมันรู้สึกอยู่ในป่าแล้วมันดูแบบจิตตกหลอนๆไงไม่รู้โอเคครับผมเราเดินทางกันต่อดีกว่าเราต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านอุทาริไปครับผมเดินทางกันต่ออีกนิดนึงเราจะบอกว่าการอาบน้ำในโรงแรมเนี่ยอาบน้ำอุ่นเนี่ยเสียเงินด้วยนะครับผมก็โรงแรมที่เราอาบเมื่อคืนเนี่ยโดนไป150 รูปีครับผมก็ตกประมาณ30 บาท
Canada this way, Bangkok this way. And the airport is on the top, and there's a Thai Airlines. We'll go to Bangkok. Oh, okay. Go back to home. Yes. ครับผมแล้วก็เดินทางจากอลูริมาได้สักประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับ ก็เป็นทางเริ่มเข้าสู่ป่าแล้วผมเดินทางจากอนุริมาประมาณสัก4 ชั่วโมงใช่ไหม1 2 3 4 ชั่วโมงครับผมก็เดินทางได้มาสักครึ่งทางแล้วแวะกินข้าวข้างทางครับก็เดินทางเส้นทางเนี้ยไม่ต้องกลัวอดตายเลยมีร้านอาหารอยู่ตลอดทางครับผมราคาก็บวกไปหน่อยครับประมาณแบบ3-4 เท่าครับผมก็ราคาก็ไม่แพงครับอย่างก๋วยเตี๋ยวจานนี้ก็ประมาณตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ100 กว่าบาทครับผมโอเคขอพักกินข้าวสักแป๊บหนึ่งครับผมแล้วเดินทางกันต่อดีกว่าเดินมา4 ชั่วโมงเต็มๆแล้วไม่ไหวแล้วหิวแล้วครับผมครับผม6 ชั่วโมงครึ่งจากอูลาลิเราเดินมาทางมาถึงกันที่โกพานีนะผมใช้เวลาเดินทางประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งนะผมมาถึงกันแล้วเว้ยโอเคผมเดี๋ยวเราขอคิดดูก่อนว่าเราจะพักที่นี่หรือว่าจะเดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับถึงแล้วกับการปักปลายทางของวันนี้ครับผม6 ชั่วโมงครึ่งเต็มๆจริงก็ผมก็ที่หมู่บ้านโกพานิเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านตีนเขาที่ก่อนจะขึ้นพุนข้างบนพรุ่งนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นยอดเขาหลายๆยอดเขาหรือเปล่านะก็ตอนนี้หมอกลงหนามากครับผมแล้วอากาศหนาวสุดๆแล้วผมประมาณ 3-4 องศาได้ครับผมหนาวจัดเลยก็นี่ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านแล้วผมประมาณนี้เลยหมอกเต็มไปหมดเลยก็ภาวนาว่าพรุ่งนี้คงจะเห็นวิวครับผมโอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับผมครับผมและนี่คือห้องพักของเราคืนนี้ที่อูพานิครับผมเขาบอกว่าคืนละ100 รูปีไม่แน่ใจว่าผมฟังผิดหรือเปล่านะ100 รูปีครับผมครับผมตอนนี้เป็นเวลาตี 4ครับผมเรากำลังเดินทางขึ้นสู่ยอดพูนฮิลครับผมก็ไม่รู้นะครับว่านี้เราจะเห็นวิวอะไรกันหรือเปล่าโคตรหนาวเลยโอเคครับผมไปขึ้นสู่ยอดกันครับผมเราเดินขึ้นมา1 ชั่วโมงครึ่งเขาบอกว่า45 นาทีจากข้างล่างอย่าไปเชื่อนะถึงแล้วผมกับยอดเขาพูนฮิล1 ชั่วโมง 45 นาทีถึงแล้วเว้ยครับผมอันนี้ก็คือยอดเขาอันนาปุระครับผมโคตรเด็ดครับผมคุ้มค่ากับการเดินมา2 วันเต็มๆครับผมกับการ
เดินอย่างเดียวประมาณ14-15 ชั่วโมงได้ครับก่อนจะมาถึงกันที่นี่ครับที่พูนฮิลครับผมและที่นี่ก็คืออันนาปุระreally good ก็นี่นะครับการเดินทางสู่พูนฮิลของเราก็ดันต้นเดินทางกันมา2 วันกว่า15 ชั่วโมงก็จะมาถึงกันที่นี่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปถึงยอดเขาอันนาปุระนะแต่การที่เรามาถึงจุดนี้เราก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้วะเอาจริงๆแล้วก็อยากไปเหยียบยอดเขาอันนาปุระนะสักครั้งในชีวิตเหมือนกันแต่ขอไปครั้งหน้าดีกว่าขอฟิตร่างกายก่อนแล้วกันการที่เรามองอยู่ตรงนี้มันก็ทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติมันยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์อย่างเราเยอะมากครับถึงแม้ว่าเราจะเรียกตัวเองว่าผู้พิชิตยอดเขานั่นไม่ได้แปลว่าเราสามารถชนะธรรมชาติได้แล้วสวัสดีอันนาปุระนะแล้วเจอกันใหม่ในสักวันหนึ่งแล้วกันตลอดการเดิน2 วันเนี่ยเจอแต่บันไดจริงๆตอนนี้เป็นโรคกลัวบันไดแล้วเนี่ยเขียนบันไดแล้วแบบสยองขวัญเลยครับผมดูดิโอ้บันไดทั้งนั้นบันไดเดี๋ยวยังไม่ได้จบทริปครับผมขึ้นพูนฮิลแล้วไม่ได้แปลว่าจบทริปครับผมเราต้องเดินกันต่อครับผมเราต้องเดินกลับเมืองเนี่ยผมไปทางของเราวันนี้คือเมืองนี้เลยก็ต้องเดินกันอีกครับผมขึ้นพูนฮิลไม่ได้แปลว่าหยุดเดินก็ต้องเดินกันต่อครับผมโอเคหมู่บ้านต่อไปของเราก็คือทาดาพินีครับผมเขาบอกว่าเดิน4 ชั่วโมงก็ไม่รู้ว่า4 ชั่วโมงจริงหรือเปล่านะโอเคครับผมวันนี้จะต้องล่ำลาหมู่บ้านโกพาพินีแล้วผมก็เป็นหมู่บ้านที่น่ารักดีครับเล็กๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตีนเขาพูนฮิลครับผมโอเคพร้อมจะเหนื่อยกันหรือยังถ้าพร้อมจะเหนื่อยแล้วไปครับผมเดินทางกันต่อแถวนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์เหรอวะครับผม2 ชั่วโมงจากโกพานีครับผมเราเดินทางมาถึงที่ดูราลีใช้เวลาเดินทางมา2 ชั่วโมงครับเราต้องเดินทางกันต่อครับไปยังทาดาพานีครับผมเดินกันอีกประมาณ3-4 ชั่วโมงได้ผมโอเคเดินทางกันต่อที่นี่ดูราลีก็จะเจอกันแต่คนเดิมๆนี่แหละกับเส้นทางเดิมๆกับหน้าเดิมๆตลอดทางแน่นอนครับการเดินทางมาก็ต้องเดินทางกลับเดินทางมา2 วันก็ต้องเดินทางกลับอีก2 วันครับแต่ทางกลับเนี่ยเราบอกเลยครับว่าธรรมชาติมากๆครับผ่านหุบเขาท่าน้ำและหมู่บ้านเล็กๆตลอดทางเลยนะครับแต่เส้นทางเนี้ยก็เหนื่อยเอาเรื่องครับเพราะต้องเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาอีกครั้งหนึ่งที่มีความสูงมากกว่า 3,000 เมตรครับและวันนี้เราต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านที่เป็นที่พักของเราในคืนนี้ครับถึงแล้วเว้ยดาราพีนีเดินมา7 ชั่วโมงครับผมไหนบอกป้ายเขียนไว้4 ชั่วโมงไง4 ชั่วโมงไม่มีอยู่จริงครับผมเดินนับ7 ชั่วโมงครับผมโอเคครับผมถึงแล้วกลับที่พัก
วันนี้ครับผมเราแพลนที่พักแล้วพักผ่อนพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้าครับผมโอเคเจอกันพรุ่งนี้แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกไม่เดินต่อไปได้หรือเปล่าก็ทางมันไกลขี้เกียจจะเดินเธอคงไม่รู้ครับผมคนเนปาลเขาบอกว่าถ้าเดินเร็วอ่ะ2 ชั่วโมงถ้าเดินช้า3 ชั่วโมงครับผมแต่ถ้าเดินโคตรช้าแบบเราล่ะผมว่าวันนี้มี5 ชั่วโมงเชื่อผมป่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ที่เดินทางไปถึงกัดดุเราเดินทางกี่ชั่วโมงครับผมก็หวังว่าจะได้กลับบ้านกันไวๆครับผมโอเคไปเดินกันผมสำหรับการเดินทางวันสุดท้ายในการเดินทางกลับเมืองเรากำลังเดินทางไปหมู่บ้านกันดุครับผมก็ส่วนมากจะเป็นทางลงอย่างเดียวครับวันสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเดินง่ายดีแต่เมื่อยครับผมลงบันไดเมื่อยแต่ขึ้นบันไดเหนื่อยไม่มีอะไรดีเลย แต่วิวสวยจริงครับผมยอมเลยวิว2 ทางนี้เป็นอะไรที่เด็ดมากครับผมตอนนี้เราเดินทางมาได้ประมาณสัก1.5 ชั่วโมงแล้วผมไม่รู้สั่นทำไมสั่นไว้ก่อนว่าใกล้จะได้กลับบ้านแล้วใกล้ถึงแล้วครับผม3 ชั่วโมงครับผมอย่างที่ลุงเขาบอกจริง3 ชั่วโมงจากคาดาพนีเราเดินทางมาถึงที่แกนดุแล้วผมโอเคสิ้นสุดการเดินทางกันสักทีครับผมไม่ใช่สุดการเดินทางเนี่ยสิ้นสุดการเดินนะผมแต่เราต้องเดินทางกันต่ออีกหลายวันนะผมโอเคหารถกลับเมืองกันดีกว่าคิดถึงหมูกระทะคิดถึงชาบูคิดถึงปิ้งย่างและคิดถึงโมโม่ครับผมคิดถึงโมโม่ราคาถูกๆนะโอเคครับหารถกลับเมืองกันดีกว่าก็ที่นี่หมู่บ้านกันดุเนี่ยเป็นหมู่บ้านจุดศูนย์กลางครับสามารถเดินทางไปเอเวอเรสต์เบสไม่ใช่เอเวอเรสต์เบสแคมป์อันนาบุระเบสแคมป์ได้ผมก็สามารถเดินทางต่อจากที่นี่ไปแหละโอเคแต่เราไม่ไปนะขอรอบหน้ากันสำหรับวันนี้คงต้องหารถกลับเมืองกันก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันไปรถบัสกลับเมืองเว้ยทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งเลยนะครับที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตของเราก็เดินกันยาวๆ4 วัน 3 คืนตอนแรกเราก็คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วคิดว่าทำไม่ได้แน่ๆแต่สุดท้ายก็ขึ้นสู่ยอดจนได้ครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกแต่เส้นทางนี้มันก็สวยแปลกตาสำหรับนักเดินเขามือใหม่อย่างเราครับกับเส้นทางที่ไม่ยากและไม่ง่ายพูนฮิลที่เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาไม่เยอะและงบน้อยสามารถเดินเขาด้วยตัวเองแบบไม่มีไกด์มันคุ้มค่ามากๆครับสำหรับ4 วัน 3 คืนที่ได้มาเห็นวิวอะไรแบบนี้แต่การเดินทางของเรายังไม่จบครับในตอนหน้าเราจะพาทุกๆคนเดินทางมายังสุดประเทศเนปาลติดชายแดนกับประเทศอินเดียไปสัมผัสไร่ชาที่ดีที่สุดในประเทศเนปาลสัก2 วันก่อนที่จะข้ามไปประเทศอินเดียแล้วเจอกันในการเดินทางครั้งหน้าถ้าอยากเที่ยวก็ออกมาไม่กี่บาทหรอกครับ